สวัสดีค่ะทุกคนว่าจะพาทุกคนมานั่งชมทะเลฟังเสียงคลื่นนะคะแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วค่ะน้องหมานะตากฝนเลยไปลูกฝนตกแล้วไปเร็วฝนตกแล้วค่ะมืดครึ้มมากเลยค่ะทะเลสทิงพระนะคะตอนนี้พายุมานะคะซัดขยะขึ้นมาชายหาดเยอะเลยค่ะนี่ค่ะนี่คือทะเลสทิงพระสงขลานะคะฟังเสียงคลื่นกันค่ะฝนกำลังตก